คุณเคยสงสัยไหมครับว่ารัฐบาลไทยมีพฤติกรรมในการใช้จ่ายเป็นอย่างไรวันนี้ Bizcraft Studio จะพาทุกคนไปทัวร์ดูข้อมูลงบประมาณรายจ่ายปี 2519 และงบประมาณรายจ่ายของอีก 2 ปีย้อนหลังนะครับว่าเราจะสามารถวิเคราะห์และมองเห็นรูปแบบของรายจ่ายของประเทศเราเป็นอย่างไรบ้างนะฮะโดยเริ่มต้นเนาะเราจะมาพูดถึงที่มาของข้อมูลก่อนว่าข้อมูลที่เราจะนำมาวิเคราะห์ในวันนี้เนี่ยมีที่มาที่ไปยังไงอันนี้เป็นเว็บไซต์ของสำนักงบประมาณนะครับซึ่งรวบรวมฉบับร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายตั้งแต่ปี 2560 จนมาถึงปี 2519 โดยในข้อมูลของปี 2519 คือของปีหน้าเนี่ยมีทั้งหมด 42 รายการแต่ละเล่มเนี่ยมีจำนวนหน้าค่อนข้างเยอะนะครับตั้งแต่หลายร้อยหน้าจนไปถึงเป็นพันหน้านะครับถ้าคูณเป็น 42 รายการเนี่ยก็น่าจะอยู่ที่หลากหลายหมื่นหน้าอยู่เหมือนกันนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดใครเคยมีโจทย์ที่จะต้องเอาข้อมูลจากเอกสาร PDF ในลักษณะนี้เนี่ยหรือเอกสารจาก Microsoft Word นะมา extract เป็น data เพื่อนำไปวิเคราะห์ต่อเนี่ยต้องบอกว่ามันค่อนข้างทำได้ยากมากนะครับโดยเฉพาะเอกสารที่เป็นภาษาไทยทีนี้พอเอกสารเรามีเยอะๆแบบนี้เนี่ยสำนักงบประมาณนะครับก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับก็มีการทำ Excel ไฟล์ออกมาให้เนาะถ้าเกิดเรา search งบประมาณรายจ่าย 2019 Excel ไฟล์เนี่ยก็มันก็จะ lead คุณมาสู่หน้านี้นะครับในหน้านี้เนี่ยเราสามารถดาวน์โหลดเอกสารที่เป็น Excel ไฟล์เนี่ยออกไปได้แยกเป็นเล่มๆนะครับโดยที่แต่ละเล่มเนี่ยก็จะแยกนะครับเป็นแต่ละกระทรวงนะอย่างเงี้ยยกตัวอย่างเอกสารงบประมาณฉบับที่3เล่ม2นะครับกระทรวงการคลังกระทรวงต่างประเทศอะไรว่าไปนะครับแล้วก็มีฉบับรวมทุกเล่มด้วยนะครับพอเราคลิกไปเนี่ยมันก็จะหลีดคุณไปสู่ Google Drive หน้านี้ก็ยังเหมือนเดิมว่าให้เราดาวน์โหลดแต่ละเล่มออกไปนะครับเล่ม1เล่ม2เล่ม3เป็น10ไฟล์นะฮะซึ่งผมทดลองดาวน์โหลดออกมาแล้วนะครับก็จะได้ไฟล์หน้าตาเป็นแบบนี้นะอันนี้คือเล่ม1นะครับในเล่ม1เนี่ยจะมีโฟลเดอร์ย่อยทั้งหมด3โฟลเดอร์นะก็คือกระทรวงกลาโหมงบกลางแล้วก็สำนักนายกรัฐมนตรีนะครับยกตัวอย่างในโฟลเดอร์กระทรวงกลาโหมในข้างในก็จะมี Excel ไฟล์แยกย่อยออกไปอีกนะฮะถ้าเราลองอ่านเนี่ยเราจะเห็นว่ามันเป็นสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมนะเหมือนเป็นหน่วยงานย่อยภายใต้กระทรวงกลาโหมอีกทีหนึ่งนะครับกองทัพบกกองทัพอากาศอะไรอย่างงี้นะเป็น Excel ไฟล์แยกออกมาเนาะงบกลางนี่มีอันเดียวนะสำนักนายกรัฐมนตรีเนี่ยมีเยอะมากมีรายละเอียดปลีกย่อยหลายไฟล์นะครับซึ่งในแต่ละไฟล์ถ้าเกิดเราลองพรีวิวดูเนี่ยเราจะเห็นว่ามันไม่ได้อยู่ในรูปแบบของตารางพร้อมใช้คือไม่ได้อยู่ในรูปแบบของตารางที่เราสามารถนำไปวิเคราะห์ได้แต่เหมือนเป็น Excel ไฟล์ที่ถูกออกแบบมาเพื่อให้เราอ่านมากกว่าเอา Data ไปวิเคราะห์นะถึงแม้ว่าจะมีตัว Table อยู่ข้างล่างก็ตามนะครับอย่างอันเนี้ยลองอ่านดูนะผลสำลิดหรือประโยชน์ที่ข้าจะได้รับนะฮะคือเหมือน Go หรือเป็น KPI นะครับว่าเราลงทุนเรามีรายจ่ายในหมวดนี้เกิดขึ้นแล้วเนี่ยผลลัพธ์มันคืออะไรนะครับซึ่งไม่ได้สะท้อนให้เห็นถึงตัวเม็ดเงินจริงๆนะครับเพราะว่าเรากำลังพูดถึงงบประมาณรายจ่ายเนาะเราไม่ได้พูดถึงตัวผลสำลิดเนาะข้างล่างเนี่ยเราจะเห็นชีทเนี่ยจำนวนมหาศาล ชีทเยอะมากนะครับชีทข้อ4คือเปรียบเทียบงบประมาณรายจ่ายนี้เป็นตัวเลขละแยกเป็นแผนงานมีงบประมาณรายจ่ายบุคลากรงบประมาณรายจ่ายของหน่วยงานที่ได้รับแตกแยกออกมาเป็นแผนงานอะไรบ้างภายใต้งบประมาณที่หน่วยงานได้รับนะฮะตรงนี้เนี่ยก็จะเห็นว่าย้อนหลังมา3ปีนะครับ67 68แล้วก็69เป็นคาดการณ์นะครับตัวล่าสุดเนาะในทุกๆชีทเลยเนี่ยก็จะอยู่ในรูปแบบที่คล้ายๆกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเป้าหมายไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวเงินนะฮะแต่ว่าเราจะเห็นเลยว่าไม่ได้อยู่ในฟอร์แมตที่จะสามารถนำไปวิเคราะห์ได้โดยง่ายนะครับถ้าเกิดว่าเราลองไปดูในอีกชีทหนึ่งนะที่เป็นกองทัพบกเนี่ยก็จะอยู่ในรูปแบบที่คล้ายๆกันนะครับเพียงแต่ว่าเราจะสังเกตเห็นได้ว่าตัวชีทด้านล่างเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับคือใน Excel ไฟล์ก่อนหน้าเนี่ยใช้คำว่าข้อ1ถึง3นะครับแล้วก็ชีทถัดมาเป็นข้อ4แต่ตัวนี้เนี่ยชีทอันนี้เนี่ยเป็นตัวเลขเพียงอย่างเดียวนั่นหมายความว่าถ้าเกิดว่าเราจะต้องนำไฟล์เหล่านี้เนี่ยไปรวมอยู่ในฟอร์แมตเดียวกันเนี่ยแม้กระทั่งชีทเนมเนี่ยถ้าให้ง่ายนะครับก็จะต้องมีฟอร์แมตที่เป็นสแตนดาร์ดเดียวกันด้วยเราลองไปดูของสำนักนายกนะสำนักนายกเนี่ยก็ไม่มีคำว่าข้อเนาะแล้วก็ตัว 7.1 7.2 อย่างเงี้ยก็มีคำอธิบายเพิ่มเติมนะซึ่งไม่ได้อยู่ในฟอร์แมตเดียวกันกับของกระทรวงกลาโหมนะดังนั้นแล้วถึงแม้ว่าเราจะมี Excel ไฟล์ก็จริงแต่ว่าต้องบอกว่า Excel ไฟล์นี้ไม่สามารถนำไปวิเคราะห์ได้โดยง่ายนะครับจะต้องใช้กระบวนการในการรวบรวมแล้วก็เอาข้อมูลไปคลีนแล้วก็ extract เอาเฉพาะงบประมาณรายจ่ายที่จะนำไปวิเคราะห์ออกมาเนี่ยจะต้องใช้กระบวนการทางเทคนิคแล้วก็ใช้ effort เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ
ดังนั้นแล้วนะครับการทัวร์ของเราก็จะจบแต่เพียงเท่านี้ล้อเล่นนะใน Excel ไฟล์ทั้งหมดนี้ถึงแม้จะใช้ไม่ได้นะครับแต่ว่าสำนักงบประมาณเนี่ยมีการทำเอกสารอีกฉบับหนึ่งขึ้นมานะครับมีชื่อเรียกว่าเอกสารขาวคาดเหลืองก็คือเป็นเอกสารสรุปนะครับว่างบประมาณรายจ่ายทั้งหมดที่จะนำไปใช้เนี่ยจะถูกจำแนกออกไปยังไงบ้างนะครับในนี้เนี่ยแบ่งออกเป็นทั้งหมด2หมวดหลักด้วยกันนะครับหมวดแรกเป็นแยกตามยุทธศาสตร์เนาะเหมือนเป็นโกของประเทศแล้วว่ามีเป้าหมายจะทำอะไรบ้างนะครับแล้วก็ในส่วนที่2นี้เนาะเราลองไปดูเนาะมันหน้าตาเป็นยังไงนะนี่นะฮะอันนี้เป็นส่วนหนึ่งนะซูมนี่นะยุทธศาสตร์การจัดสรรเนี่ยแผนแม่บทอะไรนะแผนย่อยแผนงานอะไรอันนี้ต้องจำนะฮะก็คือยุทธศาสตร์เนี่ยเป็นโกใหญ่สุดแล้วก็ถูก break down ย่อยลงมาเป็นแผนแม่บทแล้วก็ย่อยลงมาเป็นแผนย่อยของแผนแม่บทแล้วก็ย่อยลงมาเป็นแผนงานในนี้ก็จะเขียนว่าอย่างเงี้ยแผนแม่บทการบริหารจัดการน้ำทั้งระบบเนี่ยใช้เงินประมาณ 100,000 ล้านนะครับแล้วก็แยกย่อยออกมาเป็นอะไรบ้างเนาะจนไปสุดที่หน่วยย่อยสุดก็คือแผนงานนะครับอันนี้ยังอยู่ในหมวดของแผนถูกไหมทีนี้ถ้าเกิดว่าเราไถลงไปนะดูในส่วนที่2นะครับในส่วนที่2เนี่ยเขาจะแยกย่อยลงไปอีกว่าแล้วในแผนงานนั้นเนี่ยงบประมาณเนี่ยจะถูกกระจายออกไปที่กระทรวงอะไรแล้วก็กระจายไปที่หน่วยงานใดแล้วก็นำไปสู่การใช้จ่ายในรูปแบบของผลผลิตหรือโครงการอะไรบ้างผลผลิตเนี่ยเหมือนเป็นรายจ่ายนะครับที่แบบจ่ายออกไปอย่างเช่นเงินเดือนอะไรอย่างงี้นะฮะหรือการชำระหนี้อะไรอย่างงี้นะส่วนโครงการเนี่ยก็เหมือนเอาไปทำเป็นโครงการไม่ว่าจะเป็นโครงการก่อสร้างหรือว่าโครงการการพัฒนาอะไรอย่างงี้นะฮะเนี่ยถ้าเราลองดูเนี่ยก็อย่างเงี้ยกระทรวงอุตสาหกรรมนะจะได้เงินมา72ล้านบาทอันนี้หน่วยล้านเนาะนึกว่าประมาณล้านบาท72ล้านนะฮะแล้วก็ส่งต่อไปให้กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมนะครับที่เป็นหน่วยงานย่อยภายใต้กระทรวงอุตสาหกรรมแล้วก็นำไปทำโครงการพัฒนาศักยภาพอุตสาหกรรมชีวภาพนะครับจำนวน20ล้านบาทอย่างนี้เป็นต้นทีนี้เราจะเห็นว่าเอกสารฉบับนี้เนี่ยมีรูปแบบที่เกือบจะเป็นตารางละถูกไหมจริงๆมันเหมือนเป็นตารางที่ไม่มีเส้นตั้งอะเพียงแต่ว่าก็ยังไม่อยู่ในรูปแบบที่เหมือนเราทำ pivot table บน Excel มากกว่าที่จะเป็นตาราง data table ที่เราสามารถนำ data ไปวิเคราะห์ได้นะครับก็ต้องบอกว่าทุกคนเนี่ยแม้ว่าจะเห็นตรงกันหมดว่ามันช่างดูยุ่งยากเหลือเกินที่จะแบบได้มาซึ่งข้อมูลที่จะไปวิเคราะห์นะครับแต่ว่าก็มีคนอยู่กลุ่มหนึ่งนะครับที่มองเห็นว่าสิ่งนี้เนี่ยมันเป็นเพนพอยต์มากเนาะสำหรับสังคมเรานะครับเลยนำไปสู่การลงมือที่จะ extract data ชุดนี้เนี่ยออกมาให้อยู่ในรูปแบบที่เป็นmachine readable แล้วก็สามารถเอา data ชุดนี้เนี่ยไปวิเคราะห์ไปทำ visualization ต่อได้โดยง่ายนะครับกลุ่มนั้นก็คือ VVIS นั่นเองนะครับปรบมือนะ VVIS VVIS นะครับทำเว็บไซต์ออกมานะครับแล้วก็มีเพจหนึ่งนะครับชื่อว่า TH Budget 69นะครับก็เป็นสำรวจงบประมาณปี 69ในนี้ก็เขียนว่าเพื่อปกป้องภาษีของเราเนาะก็แน่นอนเนาะเพราะว่างบประมาณปี 69เนี่ยตัวเลขอยู่ที่ประมาณ 3.7 ล้านบาทนะครับแล้วก็ 84% ถ้าผมจำไม่ผิดเนาะ80ต้นๆเนี่ยนะฮะมาจากภาษีของเราทุกคนนะครับแล้วก็อีกประมาณ20กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยมาจากการกู้ในนี้มีอะไรบ้างนะบนเว็บไซต์เนี่ยมี visualization ที่น่าสนใจ2หมวดด้วยกันนะครับหมวดแรกเนี่ยเป็นการสำรวจผ่านโครงสร้างพอเราคลิกเข้ามาเนี่ยเราจะเห็น tree map ด้านล่างนี้นะครับใน tree map เนี่ยจะแบ่งจำแนกตามหน่วยงานเนาะเมื่อกี้เราเห็นเนาะที่เป็นกระทรวงอย่างเงี้ยเป็นกระทรวงการคลังเนาะสูงสุดเลยคืองบกลางนะครับงบกลางของปี 69เนี่ยสูงที่สุดนะครับอยู่ที่ 600,000 กว่าล้านบาทนะครับแล้วก็ถัดมาเป็นกระทรวงการคลังกระทรวงศึกษาธิการพอเราคลิกเข้าไปเนี่ยมันก็จะแยกย่อยลงไปให้นะครับว่าในกระทรวงการคลังเนี่ยพอชั่นใหญ่สุดเลยก็คือเป็นสำนักงานบริหารหนี้สาธารณะนะครับพอเราคลิกเข้าไปอีกเนี่ยก็จะไปสู่แผนงานเนาะนำไปสู่ว่าเราเข้าไปใช้อะไรนะเราไปใช้ภายใต้แผนงานบริหารจัดการหนี้ภาครัฐเนาะเอาไปจ่าย 300,000 กว่าล้านบาทนะฮะกลับไปนะครับตรงนี้สามารถดูเป็นระดับจังหวัดได้นะครับก็กรุงเทพนำมาเป็นอันดับ1ที่ 80,000 กว่าล้านบาทเนาะแล้วก็อันดับ2ก็คือนครศรีธรรมราชนะนี่โอ้ย่อยมากเนาะแน่นอนว่าอันนี้เป็นตัวอย่างที่ดีมากนะครับที่ทาง VVIS เขาทำให้เราดูเนาะแต่ถ้าเกิดเรามองไปทางด้านขวานี้นะครับตึ๊บชายตามาทางนี้นะเราสามารถดูข้อมูลย้อนหลังได้เนาะของปี 69 แล้วก็ปี 68 ซึ่งต้องบอกว่าผมก็เพิ่งทราบว่า VVIS เนี่ยทำสิ่งนี้เนี่ยมา 3 ปีแล้ว นะครับก็คือว่าเขามีข้อมูลเก็บอยู่ในรูปแบบของ Spreadsheet เนี่ยตั้งแต่ปี 67 นะครับพอเราคลิกเข้าไปที่ปี 69 เนี่ยมันก็จะลีดเรามาสู่ Google Sheet หน้านี้นะครับเป็นไทยบัดเจ็ตเนาะปี 69 เนาะในนี้เนี่ยเขาก็จะเขียนหมายเหตุในชีต Read Me ไว้ให้นะครับว่าข้อมูลที่เขาดึงมาเนี่ยมันยังขาดไป 400,000 กว่าบาทนะคือถือว่าขาดไปน้อยมากนะจากพอร์ชั่น 3.7 ล้านนะครับ
ก็มีข้อควรระวังแน่นอนว่าการที่เราดึงข้อมูลจาก PDF ออกมาเนี่ยมันอาจจะมีความคลาดเคลื่อนเล็กๆน้อยๆเนาะแต่ว่าในนี้เนี่ยเขาก็มีการตรวจสอบเพียงแต่ว่าถ้าเกิดเราเอา Data ชุดนี้ไปใช้เนี่ยเราก็ควรจะต้อง acknowledge เรื่องนี้ไว้ด้วยนะครับซึ่ง Vivis เนี่ยทำไว้ดีมากนะผมปรบมืออีกรอบทำไว้ดีมากเพราะว่านอกจากที่ว่าเขาเนี่ย extract ออกมาให้เราแล้วเนี่ยเขาจึงเก็บไว้ให้นะครับว่าเขา extract มาจากเอกสารฉบับไหนแล้วก็มาจากหน้าไหนด้วยเนาะเนี่ยการอ้างอิงกลับไปจากต้นฉบับเนาะจะมีleft doc แล้วก็มี page number ไว้ให้เนาะดังนั้นแล้วถ้าเกิดเราเห็นตัวเลขไหนที่เราให้ความสนใจเป็นพิเศษหรือว่าไม่ว่าจะเป็นว่ามันดูประหลาดหรือว่าเป็นหัวข้อที่เราสนใจนะฮะก็สามารถ trace กลับไปอ่านต้นฉบับได้ซึ่งในเอกสารต้นฉบับเนี่ยน่าจะมีรายละเอียดเนี่ยมากกว่าเนาะจากที่ผมเปิดตัว Excel ของสำนักงบประมาณให้ดูมันมีเรื่องของพันธกิจมันมีเรื่องของตัวชี้วัดต่างๆนะครับสามารถย้อนกลับไปแล้วก็เก็บข้อมูลที่เป็น landscape ของตัวเลขนั้นนะได้มากยิ่งขึ้นนะครับอันในนี้เนี่ยก็มี Data Dig ให้นะครับแล้วก็มีนี้เป็นวันที่เขา extract data เนาะเป็นวันที่25 เดือน 5 ของปี 2025รวมถึงมีการกระทบยอดให้นะครับหมายถึงว่ารวบรวมมาให้ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยพอเรารวมมาแล้วเนี่ยมันคิดเป็นเงินเท่าไหร่เนาะตรงนี้เราจะเห็นว่าเนี่ยมันมีข้อมูลที่มันขาดไปทั้งหมด400 ล้านนะฮะแต่ว่าตรงนี้เนี่ยเขาก็สรุปไว้ให้เนาะว่าพอเรานู่นนี่นั่นรวมแล้วเนี่ยก็ตัวเลขก็อยู่ที่ 3.78 ล้านบาทนิดนึงว่าตอนที่อัดคลิปนี้เนี่ยก็มีข่าวออกมานะครับว่าตัวเลขจะมีการปรับลดลงประมาณ 8,000 ล้านจาก 3.7 ล้านนะฮะแล้วก็จะเข้าสู่กระบวนการในการพิจารณางบในสภาต่อไปอะไรว่าไปไทม์ไลน์ของงบประมาณปี 69 เนี่ยก็คือจะนำไปสู่การทุนเกล้าในช่วงกลางเดือนกันยายนนะครับปี 2568 นี้เนาะทีนี้เรากลับมาที่ตัว Data ของเราต่อเนาะใน Data นี้เนี่ยก็มีชีทหนึ่งนะครับก็คือเป็นชีทที่เขียนไว้ว่าข่าวคาดเหลืองนี้นะฮะในข่าวคาดเหลืองเนี่ยก็คือเป็นข้อมูลจาก PDF ไฟล์ที่เล่าให้ฟังเมื่อสักครู่นี้นะครับตัวนี้ถ้าเกิดว่าเราเอาไฟล์ amount เนี่ยตรงนี้เนาะเราลองคุม amount เนี่ยปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นว่ามันซ้ำได้ 3.78 ล้านพอดีนะครับรวมถึง Data ของอีก2ปีด้วยนะฮะถึงแม้ว่าจะมีชีทย่อยที่แตกต่างกันเล็กน้อยนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วนะครับตัวข่าวคาดเหลืองเนี่ยจะเป็น Data ที่รวบรวมแล้วก็ break down จากยุทธศาสตร์จนไปถึงผลผลิตโครงการนะครับว่าแต่ละโครงการเนี่ยอยู่ภายใต้อะไรบ้างแล้วก็ใช้งบประมาณกี่ล้านบาทเนาะในปี 67 ก็มีโครงสร้างที่คล้ายๆกันนะครับทำไมถึงใช้คำว่าคล้ายๆกันเดี๋ยวจะพาไปดูเนาะผมตั้งใจว่าจะเอา Data ทั้ง3ปีเนี่ยมาสแต็กรวมเข้าด้วยกันเนาะคือเอามายูเนียนนะฮะต่อกันนะฮะเพื่อที่จะดูว่าพฤติกรรมการออกแบบรายจ่ายของภาครัฐเนี่ยมีหน้าตาเป็นยังไง3ปีเนี่ยในช่วงเวลา3ปีนี้เนี่ยนะฮะในการเอาไปยูเนียนเนี่ยเทคนิคนิดนึงก็คือว่า Data ทั้ง3ชุดเนี่ยจะต้องมีโครงสร้างที่เหมือนกันนะครับตั้งแต่มีคอลัมน์เนมที่เหมือนกันแล้วก็มีจำนวนคอลัมน์ที่เท่ากันแล้วก็ฟอร์แมตของแต่ละคอลัมน์เนี่ยต้องเหมือนกันเนาะอย่างเช่นว่างบประมาณล้านบาทเนี่ยมันจะต้องเป็นตัวเลขนะครับเป็นตัวหนังสือไม่ได้อย่างนี้นะฮะทีนี้พอเรามี Data ทั้ง3ชุดนี้เนี่ยเราก็จะเห็นว่าทั้ง3ชุดเนาะปี68 69อันนี้เอามาแต่ header เนาะ3-4 โลแรกนะมีข้อมูลคอลัมน์ที่ไม่เหมือนกันแล้วก็ไม่เท่ากันนะครับในปี69เนี่ยมีจำนวนคอลัมน์เยอะสุดนะฮะแล้วก็มีการแยกให้ด้วยว่าในหน่วยย่อยสุดของข้อมูลชุดนี้เนี่ยที่เป็นระดับโครงการเนี่ยมันเป็นโครงการหรือมันเป็นผลผลิตคือการจ่ายเงินออกไปโครงการก็คือเป็นโปรเจกต์นะครับมีแคตตากรีให้นะครับมีการลับเบลให้เนาะในปี68เนี่ยจะใช้ชื่อคอลัมน์เป็นภาษาไทยนะฮะแบบนี้เนาะแล้วก็อันนี้เนี่ยไม่ได้มีอ้างอิงให้นะครับว่าเอามาจากเอกสารแล้วก็หน้าที่เท่าไหร่นะครับแต่ว่าในปี67เนี่ยจะคล้ายๆกับปี68แต่ว่ามีเอกสารแล้วก็หน้าที่ให้เนาะอันนี้เป็นในมุมของ structure ของข้อมูลนะครับทีนี้ในมุมของ value ก็จะมีความปะปนเนื่องจากว่าเป็นการ extract จาก PDF ออกมานะครับผมยกตัวอย่างตรงนี้เนาะในคอลัมน์ level นะตรงนี้ย่อมาจาก level นะ level last นะตรงนี้เป็นโครงการเนาะเราจะเห็นว่าตรงท้ายของมันเนี่ยมันไม่ได้เป็นชื่อโครงการเนาะแต่ว่ามันจะมีตัวอักขระพิเศษที่เป็น$แล้วก็มีตัวไปแล้วก็มีหน่วยแล้วก็มีตัวเลขแล้วก็มีบาทต่อท้ายมามันปะปนมาเนาะแล้วก็รวมถึงว่าตอนที่นำไปคอนแคทเนี่ยมีความไม่ตรงกันของการเว้นวรรคบางปีอาจจะใช้เว้นวรรคแบบหนึ่งบางปีใช้เว้นวรรคแบบหนึ่งทำให้อย่างกรณีของหน่วยงานย่อยอย่างเงี้ยบางหน่วยงานเนี่ยเป็นหน่วยงานเดียวกันแต่ว่าเว้นวรรคไม่เหมือนกันก็เลยจะถูกแยกออกเป็น2หน่วยงานเนาะซึ่งกระบวนการทำ Data Cleansing นี้นะครับก็ผมก็จะใช้วิธีการลบเอาเว้นวรรคทั้งหมดออกเลยเนาะแล้วก็เป็นการปรับเปลี่ยนอักขระพิเศษโดยที่ยังให้ชื่อของหน่วยงานหรือชื่อโครงการต่างๆเนี่ยยังสื่อสารเหมือนเดิมเกือบจะ 100% แต่ว่าถ้าเกิดบางชื่อเนี่ยมีคำที่เราอ่านออกต่างกัน 2-3 คำนี่อันนี้จะไม่แก้นะครับจะไม่เข้าสู่การคลีนนะจะถูกมองเป็น2ชื่อแทนเนาะอันนี้คือที่มา
พอเราคลีนเสร็จแล้วเนาะเราก็สามารถรวบรวมข้อมูลซึ่งข้อมูลชุดนี้นะครับเดี๋ยวจะประสานงานกับทาง Vvis อีกทีหนึ่งเนาะสำหรับคนที่สนใจนะครับก็เดี๋ยวคาดว่าเราน่าจะสามารถเผยแพร่นะครับตัวข้อมูลที่มีการคลีนแล้วก็ยูเนียนไว้ให้แล้วนะครับใครที่สนใจเอาไปวิเคราะห์ต่อสามารถนำไปใช้งานได้ต่อเลยนะฮะถัดมาเนาะพอเรายูเนียนได้แล้วเนาะเราก็เอา Data เนี่ยเข้าสู่ Tableau นะครับอันนี้มาที่ Tableau ที่เรารักกันนะฮะบน Tableau นะครับก็จะมี Data ที่ผมเตรียมไว้แล้วนะครับก็จริงๆก็เรียงตามคอลัมน์ของปี 69 เป็นหลักนะฮะก็จะมีตั้งแต่ยุทธศาสตร์วันนี้เราจะใช้ชื่อคอลัมน์เป็นภาษาไทยนะครับยุทธศาสตร์แผนแม่บทเนาะแผนย่อยแผนงานหน่วยงานรับงบใหญ่อันนี้เหมือนเป็นระดับกระทรวงนะครับหน่วยงานรับงบย่อยนะฮะแล้วก็ผลผลิตโครงการที่เราให้ฟังเมื่อกี้มีบัดเจ็ตไทป์นะครับมีเดทถัดมาจริงๆแล้วข้อมูลชุดนี้เนี่ยมีนูเมริกคือมี Data ที่เป็นตัวเลขเนี่ยเพียงแค่ตัวเดียวเราไม่นับหน้าของเอกสารเนาะอันนี้หน้าที่ไม่นับแล้วกัน เรามีตัวเลขเพียงชุดเดียวก็คืองบประมาณที่หน่วยเป็นล้านบาทนะครับดังนั้นแล้วนะครับเพื่อให้เวลาเราทำ data exploratory เนี่ยหรือว่าเวลาเราวิเคราะห์ข้อมูลอาจจะมีการสร้าง value อื่นๆเพิ่มขึ้นมาจากข้อมูลที่เป็น qualitative ข้างบนนี้เนาะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าผมสร้างอะไรไว้บ้างนะฮะเรามาดูแบบง่ายๆก่อนเลยนะเราเอายุทธศาสตร์ขึ้นมาเนี่ยเราจะเห็นว่ายุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่เนี่ยความ ยุทธศาสตร์เนี่ยมีทั้งหมด8ยุทธศาสตร์นะอ่านตรงนี้ได้นะ8 marks เนี่ยนะตรงนี้เราจะเห็นแล้วว่ามันมียุทธศาสตร์ด้านความมั่นคงแล้วก็มันมียุทธศาสตร์ด้านความมั่นคงส่วนที่1ซึ่ง2อันเนี้ยไม่แน่ใจว่ามันคืออันเดียวกันหรือเปล่าเนาะอาจจะไม่ใช่นะครับก็เลยจะไม่แก้นะเขาก็จะปล่อยไว้แบบนี้เนาะเราลองเอาปีมากลางดูนะปี24เนาะก็ประมาณปี24 25 26 26ก็คือปี69นี่แหละนะครับนี่เราจะเห็นว่ายุทธศาสตร์ทางด้านความมั่นคงอ่ะมันมีทุกปีแหละแต่ส่วนที่1มันโผล่มาปีเดียวก็คือปี25ในปี25เนี่ยความมั่นคงมันหายไปมันถูกเปลี่ยนมาเป็นความมั่นคงส่วนที่1แทนนะครับทีนี้เราลองเอางบประมาณนะครับไปวางดูปุ๊บเพื่อที่จะดูว่ายุทธศาสตร์ไหนใช้เงินเยอะสุด เนาะนี่นะแล้วเราก็ซอสดูของปี26นะของปี26เนี่ยยุทธศาสตร์เรื่องของด้านการสร้างโอกาสและความเสมอภาคทางสังคมเนี่ยใช้งบประมาณสูงสุดทั้ง3ปีเลยนะครับอันที่เห็นความเปลี่ยนแปลงอย่างได้ชัดเนี่ยเอาแบบที่มีทั้ง3ปีเนาะก็จะเป็นนี้เนาะยุทธศาสตร์ด้านการปรับสมดุลและพัฒนาระบบการบริหารจัดการภาครัฐโอเค ในปี24ใช้งบเยอะมากนะครับมากกว่า1 ล้านบาทนะครับแล้วก็ลดลงในปี25ในปี26นะครับลดลงนี่อยู่ในระดับที่ใกล้เคียงกันน่าสนใจนะครับเราลองเจาะอันนี้ดูก่อนนะฮะเราดับเบิลคลิกได้นะฮะเราลองดับเบิลคลิกดูเนาะว่าในหน่วยย่อยของยุทธศาสตร์นี้มันมีอะไรบ้างนะเราดับเบิลคลิกแผนแม่บทนี่แผนแม่บทบอกว่าในปี24เนี่ยใช้เงินไปกับกฎหมายและกระบวนการยุติธรรมเยอะมากนะล้านนี่มากองอยู่ตรงนี้นะแล้วก็แต่ในปี2526เนี่ยจะถูกนำมาใช้ในการดำเนินภารกิจยุทธศาสตร์เพื่อสนับสนุนยุทธศาสตร์ด้านการปรับสมดุลและการพัฒนาระบบการบริหารจัดการภาครัฐยาวมากนะการต่อต้านการทุจริตและพฤติมิชอบนะน้อยมากนะใช้น้อยเมื่อเทียบกันนะแต่จริงๆตัวเลขไม่ได้น้อยนะนี่ใช้ทั้งหมด900กว่าล้านบาทเราดูอันไหนดีเราดูของปี26แล้วกันนะเราดูว่าแล้วไอ้ที่ชื่อมันเหมือน ยุทธศาสตร์ตัวเองเนี่ยมันไปทำอะไรต่อนะนะฮะนี่นะฮะก็คือเอาไปทำเป็น ค่าใช้จ่ายยุทธศาสตร์เพื่อการสนับสนุนการปรับสมดุลเหมือนเดิมเป๊ะนะฮะชื่อเดียวกันเป๊ะนะฮะแผนงานอะไรแผนงานยุทธศาสตร์เพื่อการสนับสนุนด้านการโอเคผมเอาแผนย่อยกับแผนงานออกแล้วกันเนาะเอาดูซิว่าหน่วยงานไหนบ้างที่ได้รับงบนี้ไปนะนะเป็นงบกลางเป็นงบกลางนะฮะแล้วก็เป็นหน่วยงานของรัฐสภาแล้วก็หน่วยงานอิสระพอชั่นน้อยมากนะ38 ล้าน900 ล้านนี่เราเปิดตัวเลขกันนะนี่งบกลางนี้ได้เงินในยุทธศาสตร์นี้ไป400,000 กว่าล้านบาทนะครับเราไปดูงบกลางหน่อยคือต้องบอกว่างบกลางเนี่ยเซอร์เวย์มาคร่าวๆแล้วก็คืองบกลางเนี่ยมีโปรเจกต์น้อยมากเหมือนเอาไปรวมไว้ตรงกลางแล้วก็เอาไปจ่ายเงินนะดังนั้นแล้วงบกลางเนี่ยไม่ค่อยมีอะไรเซ็กซี่เท่าไหร่แต่ว่านี้เราจะลองให้ดูเป็นเนี่ย ให้ดูเป็นน้ำจิ้มเราจะเห็นว่าหน่วยงานหลักคืองบกลางหน่วยงานย่อยก็คืองบกลางนะครับเราไปทำอะไรบ้างนี่ผลผลิตแล้วนะครับนี่เป็นผลผลิตอันนี้ก็คือเป็นโครงการแล้วก็ไปใช้ทำโครงการอะไรบ้างนะครับโครงการช่วยเหลือข้าราชการลูกจ้างและพนักงานของรัฐนะครับแล้วก็โครงการเบี้ยบำนาญโอเคเนาะก็
ก็ถือว่าเอาไปจ่ายบำนาญของข้าราชการนะครับเป็นพอร์ชั่นที่สูงที่สุดเนาะแล้วก็เยอะมากกว่าปีที่แล้วเนี่ยประมาณ10,000 ล้านก็อยู่ในยุทธศาสตร์นี้เนาะถือว่ารับทราบ ต้องบอกก่อนว่าคงไม่ได้มาจัดกันนะครับว่าอะไรดีอะไรไม่ดีนะครับให้ดูว่าภาพรวมมันเป็นยังไงทีนี้ไอการที่เรามานั่งวิเคราะห์ข้อมูลแบบนี้มันคือการที่เราแบบตัวเลขใช่ป่ะแล้วเราก็ดิวดาวลงไปเนี่ยต้องบอกว่ามันยากอะแล้วก็พอเราไม่ดูอันนี้แล้วเราจะไปดูยุทธศาสตร์อื่นซิเมื่อกี้เราก็ลืมแล้วนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยวิธีการที่เราจะวิเคราะห์ข้อมูลที่เป็นข้อมูลในลักษณะนี้เนี่ยแน่นอนว่าเราก็ต้องใช้ visualization เข้ามาช่วยนะครับเราเริ่มต้นกันใหม่เรามาดูซิว่าแต่ละยุทธศาสตร์เนี่ยมีลักษณะของการได้งบประมาณเนี่ยเพิ่มขึ้นลดลงเป็นยังไงนะครับการที่เราดูเป็น time series ที่เราจะดูเป็นเทรนด์ว่าเพิ่มขึ้นลดลงแน่นอนว่าเราก็จะใช้หลายชาร์ตนะครับเราจะเอาเดทเข้ามาก่อนเนาะแล้วเราก็เอางบประมาณนะครับงบประมาณตืดนี่ประมาณเป็นโลนี่เราจะเห็นว่างบประมาณเนี่ยเพิ่มขึ้นตลอดนะครับทั้ง3ปีเนาะจาก 3.5 ล้านนะครับมาเป็น 3.7 ล้านแล้วก็ 3.78 ล้าน 3.74 ล้านแล้วก็ไป 3.78 ล้านนะครับอันนี้ขยายเป็น entire view เนาะทีนี้เราจะ break down ด้วยยุทธศาสตร์เนาะพอเรา break down ด้วยยุทธศาสตร์ปึ้งนี่เราจะเห็นว่ามันมีทั้งยุทธศาสตร์ที่นิ่งๆนะครับข้างล่างนิ่งๆยุทธศาสตร์ที่ความมั่นคงเมื่อกี้เราเห็นแล้วนะว่ามันไม่ได้มีทุกปีนะครับอันนี้เพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะครับด้านพัฒนาการทรัพยากรมนุษย์อันนี้ลดลงมากเลยนี่ก็คืออันเมื่อกี้แหละนะครับการปรับสมดุลพัฒนาระบบบริการภาครัฐเนาะสูงสุดเลยคืออันนี้นะครับการสร้างโอกาสและความเสมอภาคทางสังคมอีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจเลยก็คือว่ายุทธศาสตร์ด้านการสร้างความสามารถในการแข่งขันเพราะว่าที่เล่าให้ฟังก่อนหน้าก็คือว่า80%กว่าของรายได้นะครับมันมาจากภาษีแล้วก็เป็นเงินกู้อีก600,000 กว่าล้านนะฮะหรือประมาณ 20%ผมก็สงสัยว่าแล้วรัฐบาลเนี่ยมีมุมมองในการออกแบบงบประมาณเพื่อเพิ่มรายได้นะหรือเพิ่มความสามารถในการแข่งขันของประเทศเราเนี่ยคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์นะครับอันนี้ก็ออกมาอยู่ที่ประมาณ 400,000 ล้านเนาะจาก 300,000 กว่าล้านก็คืออยู่ที่ประมาณ10 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับก็ตรงนี้เพิ่มการแข่งขันเนาะซึ่งค่อนข้างนิ่งนะครับตั้งแต่ปี 24 25 26เนี่ยนิ่งตลอด แต่ไม่เปลี่ยนเลยนะนี่309,000อันนี้309,000 นี่ก็309,000นะคือแบบเท่ากันทุกปีทีนี้พอเราเล่น Data ชุดนี้ไปสักพักเนี่ยเราจะเห็นว่าเนื่องจากว่ายุทธศาสตร์เนี่ยมันแหว่งแบบนี้เนาะผมก็ลองไปไล่ดูเนี่ยก็จะพบว่าในเลเวล5เนี่ยหรือหน่วยงานรับงบใหญ่เนี่ยมี Data ที่ค่อนข้างครบนะครับในทุกๆปีเนาะถ้าเกิดว่าเราลองเปลี่ยนนะครับมาเป็นตรงนี้เราจะเห็นว่ามันมีเส้นทุกเส้นเนี่ยมันครบเกือบทุกเส้นเนาะมีอันนี้โผล่ขึ้นมา1 อันเนาะเนี่ยรายจ่ายเพื่อชดเชยเงินคงคลังนะครับมีการเอาเงินคงคลังมาใช้ก็ต้องชดใช้เงินคงคลังนะครับ100,000 กว่าล้านบาทในงบประมาณของปี69นี้นะฮะค่อนข้างครบทุกปีเนาะทีนี้เราจะเห็นว่าเทรนด์เนี่ยมันก็ค่อนข้างนิ่งนะครับมีการเพิ่มขึ้นเล็กน้อยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับอันนี้ลดลงนะครับรัฐวิสาหกิจเนี่ยลดลงนะครับจากปี24เนี่ยลงมาเนาะแล้วก็ปี26นะครับตรงนี้ดูค่อนข้างนิ่งนะครับที่มากที่สุดเลยคืองบกลางเป็นเบี้ยบำนาญเนี่ยเมื่อกี้ที่เราเห็นไปแล้วนะครับในปี25เนี่ยสูงมากนะครับ800,000 ล้านแล้วก็ลดลงมาเหลือที่600,000 ล้านนะครับในปี26อันดับ2ของปี25ก็คือกระทรวงการคลังนะครับที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเนาะแต่ว่า25มา26เนี่ยเพิ่มขึ้นเพียงเล็กน้อยนะโอเคทีนี้พอเราดูแบบนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็อยากจะดูว่าแล้วถ้าเกิดว่าเรามองเห็นเทรนด์แล้วเนี่ยเนื่องจากว่าเส้นเนี่ยมันซ้อนกันอยู่เนาะเราจะดูเป็นสัดส่วนได้ยังไงบ้างนะครับตรงนี้เนี่ยก็เราจะต้องทำการเปลี่ยนตัว mark ให้เป็น area นะครับแบบนี้เราจะเห็นว่า area เนี่ยมันจะสแต็กทับกันขึ้นไปแล้วก็ผลลัพธ์สุดท้ายเนี่ยมันจะอยู่ที่เส้นประมาณ 3.7 ล้านพอดีนะครับตรงนี้เนาะเราเอาหน่วยงานเนี่ยมาเป็นสีนะครับ break down สีเนาะเพื่อให้เราเห็นได้ชัดมากยิ่งขึ้นเนาะใช้เป็นตัวหนังสือซึ่งอันเล็กๆมันไม่ขึ้นนะครับก็ต้องเอาเมาส์ไป hover เองเนาะแล้วเห็นงบกลางเนี่ยมันบวมตรงกลาง กระทรวงการคลังก็ใหญ่เนาะกลาโหมก็ใหญ่เนาะศึกษาธิการก็ใหญ่นะครับนี่ศึกษาธิการนะครับถ้าเกิดเราลองคลิกที่ bullet ข้างบนนี้เนาะแล้วก็เปลี่ยนมาเป็น percent of total นะครับแบบนี้เปลี่ยน computing นะครับเป็น table down นี่เราจะเห็นเลยว่าใน 100% เนี่ยงบมันไปบวมที่ตรงไหนก็แน่นอนว่างบกลางนี่ใหญ่สุดเนาะเมื่อกี้เราเห็นไปแล้วเนาะศึกษาธิการนะครับกระทรวงการคลังนะครับแบบนี้ใหญ่เนาะองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยเป็นพอร์ชั่นที่มีการขยายขึ้นจริงๆนะครับรัฐวิสาหกิจเนี่ยแคบตรงกลางเนาะในปี25เนาะแล้วก็กลับมาใหญ่ขึ้นอีกครั้งหนึ่งในปี26ตรงนี้นะฮะกระทรวงมหาดไทยเนาะก็แคบลงเนาะเปิด
ปากกว้างเนาะแล้วก็ตรงก้นนี้ก็เริ่มแคบเนาะคมนาคมนี้เท่าเดิมเนาะอันนี้คือกระทรวงเกษตรก็เท่าเดิมนะครับนี่เหมือนเป็นเลเยอร์เค้กนะครับเริ่มหิว อันนี้เราก็จะเห็นแล้วว่าสัดส่วนเป็นอย่างไรเนาะทีนี้พอเราบอกว่าสัดส่วนมันเป็นแบบนี้เทรนด์มันเป็นแบบนี้แล้วมันเพิ่มขึ้นน้อยลงแค่ไหนกันแน่เนาะเราจะมาดูกันต่อนะครับเริ่มต้นเนาะเหมือนเดิมเนาะเราเอาเดทเข้ามาก่อนอย่างนี้นะเรามีเดทแล้วนะฮะเราก็เราเอาหน่วยงานรับงบใหญ่ขอเรียกว่ากระทรวงแล้วกันนะเรียกว่ากระทรวงหรือเทียบเท่ากระทรวงนะอันเนี้ยเรากระทรวงนะครับมา break down ที่ตัวเดทแบบนี้เนาะไว้ผิดที่แบบนี้นะฮะเรามีกระทรวงเนาะแล้วเราก็จะเห็นว่าแต่ละกระทรวงเนี่ยแบ่ง break down มาเป็นปีนะครับเราเอางบประมาณนะครับมาเป็นคอลัมน์เนาะแบบนี้เนาะ Tableau เนี่ยจะออโต้นะครับออโตเมติกสร้างเป็นลายชาร์ตให้เมื่อเป็น time series แบบนี้เนาะให้เราเปลี่ยนมาเป็นบาร์ชาร์ตแบบนี้เนาะเราจะเห็นว่าขนาดของบาร์เนี่ยช่วยให้เรามองเห็นได้อย่างชัดเนาะว่าอันเนี้ยงบกลางเนี่ยมันกระโดดตรงกลางแบบที่เราเห็นเมื่อกี้แหละเนาะแต่ว่าทีนี้เราจะมาดูว่ามีเปอร์เซ็นต์ที่แตกต่างกันมากเท่าไหร่นะครับก็จะทำการคลิกขวาที่ตรงนี้เนาะแล้วก็ไปเลือกเป็นเปอร์เซ็นต์ difference นะฮะเปอร์เซ็นต์ difference เช็คนี่นะฮะปึ๊บนี่เราจะเห็นว่ามันมีอัตราการเพิ่มขึ้นลดลงยังไงบ้างตรงนี้เนี่ยเนื่องจากว่าของปี 2024 เนี่ยมันไม่มีปีก่อนหน้ามาเทียบเนาะตรงนี้เราก็จะหายไว้นะหายของปี 2024เราได้แล้วว่านี่ทุนหมุนเวียนนี้แบบปี 24 มา 25 คือแบบเพิ่มขึ้น 100% นะฮะแต่ว่าในปี 25 ไป 26 เนี่ยลดลง 30% เนาะรัฐวิสาหกิจเนี่ยลดลงอย่างต่อเนื่องเนาะเพียงแต่ว่าในปี 25 มา 26 เนี่ยลดลงแค่ 1.4% นะฮะค่าใช้จ่ายชดเชยเงินคงคลังเนี่ยเราเห็นแล้วว่าของปี 24 กับ 25 ไม่มีนะครับดังนั้นแล้วมันเทียบไม่ได้มันก็เลยเกิดเป็น blank แบบนี้เนาะผมก็จะ exclude ออกเนาะในกรณีนี้ในนี้นะฮะก็เราก็ได้หน้าตาที่น่าสนใจเนาะและเพื่อให้มันเห็นได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับตรงนี้เนี่ยผมก็ไปสร้างเป็น color scheme นะ color เนาะเราเอา color มาใส่ปึ้งนี่นะฮะสีแดงเป็นvalue ที่ลดลงนะครับติดลบเนาะส่วนสีน้ำเงินเนี่ยเป็นบวกเนาะเราจะเห็นเลยว่าเนี่ยกระทรวงมหาดไทยนะเห็นชัดเนี่ยของปี 25 เนี่ยลดลงมา 17% นะครับในปี 26 ก็คืนกลับมาเพิ่มขึ้นมา 3.6% นะทีนี้เรามีตัวเลขแบบนี้แล้วเนี่ยอย่างที่บอกว่าเนื่องจากว่ามันเป็น Data ที่เป็น numeric เนี่ยเพียงอย่างเดียวผมก็เลยไปทำการเพิ่มจำนวนขึ้นมาให้เนาะอันนี้เป็นจำนวนผลผลิตและโครงการนะเหมือนแบบจำนวนโปรเจกต์ว่าแล้วคุณได้รับงบขนาดนี้ไปเนี่ยคุณมีจำนวนโปรเจกต์ที่ต้องทำเยอะแค่ไหนนะครับในจำนวนโปรเจกต์เนี่ยเราเพิ่มจำนวนโปรเจกต์เข้าไปแบบนี้นะครับก็แน่นอนว่าแต่ละกระทรวงเนี่ยมีจำนวนโปรเจกต์ที่ไม่เท่ากันเนาะแต่ว่าเราจะทำการวิเคราะห์แบบเดียวกันนะครับคือใช้เป็นเปอร์เซ็นต์ difference นะครับก็ใช้เป็นเปอร์เซ็นต์ difference แบบเดียวกันแบบนี้เพื่อที่จะดูว่าแล้วมันมีจำนวนที่มากขึ้นลดลงยังไงเมื่อเทียบกับปีก่อนหน้านะครับอันนี้ก็ใช้สีนะครับอันนี้เราจะต้องใช้สีแยกนะในจำนวนเราก็ต้องใช้สีของเขาเองนะปึ๊บทางนี้เข้ามานี่เนาะถัดมาเนาะก็พอเราได้จำนวนผลผลิตแล้วเนี่ยผมก็ตั้งคำถามต่อว่าแล้วงบประมาณโดยเฉลี่ยของแต่ละโครงการภายใต้แต่ละกระทรวงเนี่ยมีงบประมาณโดยเฉลี่ยอยู่ที่กี่บาทนะครับก็ไปสร้างอีกฟิลหนึ่งขึ้นมานะครับเป็นแบบนี้เนาะเราจะเห็นว่ากระทรวงการคลังนี่แบบงบประมาณโดยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 10,000 ล้านต่อโครงการนะฮะในขณะเดียวกันถ้าเกิดเราดูเป็นเมื่อกี้อะไรนะกระทรวงศึกษานะครับกระทรวงศึกษานี่อยู่ที่ประมาณ 3,000 ล้านต่อโครงการนะแต่ว่าเราจะดูเป็นเปอร์เซ็นต์ difference นะครับปึ๊บแบบเดียวกันอย่างนี้นะฮะเราก็เอาสีไปวางเลยปึ๊บสีไปวางปึ๊บนี่ทีนี้เราจะเห็นแล้วว่าแต่ละกระทรวงนี่มี characteristic ที่ไม่เหมือนกันเนาะมีแบบได้งบน้อยลงใช่ไหมได้งานเพิ่มขึ้น เฉลี่ยแล้วจำนวนงานต่องบเป็นอย่างไรนะจาก visualization นี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเรา source ด้วยจำนวนงานเราจะ high ของปี 25 ออกก่อนนะฮะในของปี 26 นะครับแล้วเราลอง source ด้วยตัวนี้นะครับจำนวนงานเนาะนี่เราจะเห็นว่ากระทรวงพลังงานเนี่ยมีจำนวนงานเพิ่มขึ้นถึง 42% นะครับในขณะเดียวกันเนี่ยได้รับงบประมาณเพิ่มขึ้นเพียงแค่ 0.02% ก็สู้ๆนะครับกระทรวงพลังงานเนาะกระทรวงต่างประเทศก็เหมือนกันนะครับงานเพิ่มขึ้น 20% นะครับแต่งบประมาณเนี่ยเพิ่มขึ้นแค่
2%นะแล้วก็สุดท้ายเนี่ยค่าเฉลี่ยต่อโครงการเนี่ยติดลบนะครับติดลบ 14% เนาะกระทรวงพลังงานติดลบเมื่อเทียบกับปีก่อนหน้านี้ลดลง 30% นะฮะกระทรวงที่ได้รับเงินมากขึ้นเนาะตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นว่ายกตัวอย่างเช่นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับได้รับงบประมาณมากขึ้น 3.56% นะครับจำนวนงานเนี่ยแทบเท่าเดิมเนาะอาจจะแบบต่างกันน้อยมากนะครับเรียกว่าเท่าเดิมเลยก็ได้เนาะดังนั้นแล้วเนื่องจากว่างานเท่าเดิมเนี่ยค่าเฉลี่ยก็เลยเท่าเดิมเช่นเดียวกันเนาะในขณะเดียวกันพอเรามาดูกลุ่มข้างล่างเนี่ยก็คือกลุ่มที่งานลดลงคือต้องบอกว่างานลดลงไม่ใช่ว่าเขาทำงานน้อยลงนะอาจจะแบบว่าโปรเจกต์ใหญ่ขึ้นเพราะมันนับเป็นโปรเจกต์ถูกไหมของเดิมสมมุติว่าเราดูแลคน100คนนะปีถัดมาเราต้องดูแลคน500คนนะคืองานมันสเกลมันใหญ่ขึ้นนะแต่ว่าจำนวนมันเท่าเดิมคือการดูแลคนอย่างเงี้ยก็คือจำนวนงานมันเท่าเดิมนะดังนั้นแล้วอันนี้ไม่ได้บอกว่าเขาทำงานน้อยลงนะเพียงแต่บอกว่าจำนวนโครงการเขาลดลงเพิ่มขึ้นอย่างไรนะครับไม่ได้บอกว่าเขาทำงานน้อยหรือเยอะยังไงนะโอเคเนาะก็คือมีจำนวนโครงการเนี่ยลดลงนะครับ 15% เนาะได้เงินเพิ่มขึ้น 2.14% นะครับคิดเป็นค่าเฉลี่ยต่อโครงการนะครับเพิ่มขึ้น 20% เนาะอันนี้ก็ทำให้เราเห็น characteristic เนาะว่ามันไม่ได้ไปด้วยกันหมายความว่าไม่ใช่ว่าคุณได้เงินเพิ่มขึ้นแล้วคุณจะได้จำนวนโครงการเพิ่มขึ้นด้วยแต่ว่ามันมีความแบบว่าค่าความสัมพันธ์ของมันเนี่ยดูแล้วมันน่าสนใจนะครับเพราะมันไม่ได้แบบล้อตามกัน 100% เนาะดังนั้นแล้วนะเดี๋ยวเราลองมาทำอีก visualization หนึ่งเนาะจากข้อมูลเมื่อกี้เนาะก็อันนี้ผมสร้างเป็น calculation field เพิ่มขึ้นมาเนาะเป็น percent difference ของงบประมาณ percent difference ของงบประมาณต่อโครงการ percent difference ของจำนวนโครงการเมื่อกี้นี้นะฮะแล้วเราก็ลองเอา date นะครับใส่เป็นคอลัมน์เหมือนเดิมเนาะจะเป็น entire view แบบนี้แล้วกันนะฮะเอาหน่วยงานรับงบใหญ่นะกระทรวงเนาะมาเป็นดีเทลเนาะอันนี้ก็คลี่เป็นดีเทลออกมาคลี่ออกมานะฮะแล้วเราก็ลองเอางบประมาณอันนี้นะปึ๊บแบบนี้เนาะเป็นความสัมพันธ์ระหว่างจำนวนโครงการต่องบประมาณต่อโครงการนะดูว่าเขามีงบประมาณมีจำนวนโครงการที่เพิ่มขึ้นลดลงแล้วเนี่ยงบประมาณต่อโครงการเขาเพิ่มขึ้นลดลงอย่างไรบ้างนะฮะขอเปลี่ยนเป็นแบบทึบละกันเนาะตรงนี้เราจะเห็นว่ามี outlier โผล่ขึ้นมาเนาะองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับที่มันดีดขึ้นมาเลยนะเพราะว่าจำนวนโครงการเนี่ยของเขาเนี่ยอยู่ก็แบบพุ่งกระฉูดขึ้นมาเนาะเปอร์เซ็นต์ difference มันเลยเพิ่มขึ้นแบบ700 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับตรงนี้เนี่ยมันค่อนข้างประหลาดนิดนึงเนาะเดี๋ยวเราจะทำการฟิลเตอร์เขาออกนะครับเพราะว่าองค์กรเขาดูเหมือนเขาเป็น outlier เนาะแล้วก็ฟิลเตอร์ก็ออกก่อนละกันนะตรงนี้เนาะเปลี่ยนเป็น fit with ละกันเนาะแล้วเราก็ high ของปี 2024 ออกเนาะตรงนี้เนาะเราจะเห็นเลยว่าเส้นนะมันแทบจะแบบไปด้วยกันเลยนะคือหมายความว่าถ้าเกิดใครได้ฟังคลิปก่อนหน้าเนี่ย เรามีการพูดถึงพวกcorrelation เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับหมายถึงว่าค่าความสัมพันธ์ว่าถ้าเกิดว่ามันเป็น1เนี่ยมันคือไปด้วยกันมากนะฮะแล้วก็ถ้าเกิดมันลบ1เนี่ยคือมันตรงกันข้ามกันอันนี้เนี่ยมันเป็นเส้นเหมือนมันเป็นตรงกันข้ามกันนะครับหมายความว่ายิ่งจำนวนโครงการที่ลดลงเนี่ยงบประมาณต่อโครงการเนี่ยก็เพิ่มขึ้นคือนั่นหมายความว่าแต่ละหน่วยงานเนี่ยได้งบที่ค่อนข้างใกล้เคียงกับของเดิมหรือเปล่าเนาะพอจำนวนโครงการตัวหารมันน้อยลงงบประมาณต่อโครงการมันก็เลยเพิ่มขึ้นสุดท้ายนะครับสุดท้ายทีนี้เรามาลองดูในรายละเอียดของโครงการกันบ้างว่าแล้วแต่ละโครงการเนี่ยมันมีตัวเลขของงบประมาณเป็นอย่างไรบ้างเนาะอันนี้เดี๋ยวเราจะเอาโครงการเนี่ยมาเป็นดีเทลแบบนี้นะครับเต็มเลยนะฮะแล้วเราก็จะเอาเดทนะครับมาใช้เป็นคอลัมน์ปุ๊บเนาะแล้วเราก็เอางบประมาณนะครับมาใช้เป็นไม่ใช่เป็นโลแบบนี้เนาะเราจะเห็นว่ามันมีทั้งโครงการที่เพิ่มขึ้นลดลงเนาะขึ้นลงเนาะมีแค่เป็นจุดมีโครงการที่โผล่ขึ้นมาแค่ปีใดปีหนึ่งแล้วก็เท่าที่ดูเนี่ยส่วนมากก็น่าจะกระจุกอยู่ที่ bottom ตรงนี้เนาะอยู่ใต้กว่า 50,000 ล้านตรงนี้นะฮะซึ่งเราจะเห็นจากตัวเลขตรงนี้ว่ามันมีทั้งหมด 5,000 กว่ามาร์กนะฮะจำนวนโครงการเนี่ยเมื่อกี้ลืมเปิดให้ดูนะคือจำนวนโครงการเนี่ยมันมีทั้งหมด 3,000 กว่าโครงการนะฮะโครงการคือรวมทั้งโครงการและผลผลิตนะฮะรวมเนาะเราเอาเดทกลับมานะฮะแบบนี้ปุ๊บเราเปลี่ยนเป็นเราเปลี่ยนเป็น Circle เนาะเพื่อที่จะดูว่าแล้วพฤติกรรมการกระจายตัวของงบประมาณต่อโครงการเนี่ยหน้าตามันมีการเปลี่ยนแปลงไปมากน้อยแค่ไหนนะครับใน3ปีนี้เนาะปรับไซส์นิดนึงนะให้จุดมันเล็กลงหน่อยปึ๊บแบบนี้นะก็เราเห็นว่ามันกระจุกตัวอยู่ตรงนี้เนาะวิธีการที่เราจะวิเคราะห์แบบนี้เราจะใช้เป็นบล็อกพลอตนี่บล็อกพลอตตรงนี้เนาะลากบล็อกพลอตมานะปึ๊บนี่
คือบล็อกพอร์ตเนี่ยมันจะ generate ตัวที่ median median คือค่ามัธยฐานเนาะมี quantile มีอะไรอย่างงี้นะก็เราจะเห็นว่าทั้งหมดนี่มันไปกองอยู่ข้างล่างหมดเนาะเพราะว่าประชากรของโครงการทั้งหมดส่วนมากนี่มันกองอยู่ใต้ 50,000 ล้านตรงนี้นะฮะดังนั้นแล้วนะครับตรงนี้เดี๋ยวเราจะทำการ take log ในแกน y นะครับนี่พอเรา take log เนี่ยมันทำการคลี่ตัวแกนนะออกมาแบบนี้นะฮะทำให้เราเห็นค่าที่มันชัดขึ้นเนาะแต่ว่าแน่นอนว่าตรงนี้ต้องรีมายตัวเองเสมอนะว่ามันเป็นล็อกนะฮะเราจะเห็นว่าตรงกลางของกล่องตรงนี้นะฮะตรงกลางของกล่องตรงนี้มันคือค่ามีเดียนเนาะในปี 24เนี่ยมีเดียนค่ามัธยฐานเนี่ยคือเวลาเราเอาจำนวนทั้งหมดนี่มาเรียงกันต่อกันในแบบนี้นะฮะมีเดียนคือค่าตรงกลางนะครับนับค่าตรงกลางเนาะตรงกลางนี่อยู่ที่44ล้านนะครับในปี25นะครับค่าตรงกลางคือ56ล้านในขณะเดียวกันของปี26คือ50ล้านจะเห็นได้ว่ามีเดียนของโปรเจกต์ทั้งหมดเนี่ยแทบไม่ต่างเลยนะครับเกาะอยู่ที่ประมาณ40ถึง50กว่าล้านเนี่ยเกาะอยู่เหมือนเดิมเลยนะค่ามาตรฐานของโครงการทั้งหมดกว่า 3,000 โครงการใน3ปีเนี่ยเหมือนเดิมเลยนะครับเราลองเอา average ดูซิว่าเพราะว่า median ไม่ใช่ average เนาะทีนี้เราลองดูค่าเป็นค่าเฉลี่ยนะครับแยกตามปีปุ๊บนี่คือแบบว่าแทบเท่าเดิมเลย average 1,800 ล้าน 1,900 ล้าน 1,700 ล้านนะครับก็จะเห็นว่าลักษณะ characteristic ของการออกแบบงบประมาณเนี่ยที่มองในมุมมองของการกระจายเนี่ยมันใกล้เคียงของเดิมมากๆนะครับตลอด3ปีที่ผ่านมานะครับแทบไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงคือเปลี่ยนแปลงน้อยอ่ะคือมันโอเคว่ามันเปลี่ยนแปลงระดับ100 ล้านก็จริงอ่ะแต่มันเปลี่ยนน้อยเนาะทีนี้เราลอง break down ด้วยยุทธศาสตร์เนาะคือถ้าเกิดเรา break down ด้วยกระทรวงเนี่ยมันค่อนข้างดูยากนะมันเยอะเนาะผมจะ break down ด้วยยุทธศาสตร์ละกันนะครับ break down ด้วยยุทธศาสตร์แบบนี้นะฮะเพื่อเทียบปีต่อปีนะครับแล้วเราลองปรับแกนเนาะเป็นแนวนอนแบบนี้แล้วก็ entire screen ปุ๊บเราจะเห็นว่ายุทธศาสตร์ในการปรับสมดุลอย่างเงี้ยนะครับก็เราก็จะเห็นอะไรที่มากยิ่งขึ้นเนาะว่าอย่างเงี้ยมีเดียนเปลี่ยนนะครับในปี26เนี่ยมีเดียนมันเปลี่ยนลงมาที่16ล้านนะครับแล้วก็ค่าเฉลี่ยเนี่ยลดลงจริงนะครับเห็นไหมเนาะไอเส้นตรงนี้เนาะเดี๋ยวผมเอา two tips ออกก่อนนี้ค่าเฉลี่ยเนี่ยมันลดลงนะครับของยุทธศาสตร์แรกนะครับแล้วก็อันอื่นเนี่ยจริงๆจะค่อนข้างใกล้ๆกันหมดนะฮะแม้กระทั่งมีเดียนเนี่ยก็จะเกาะอยู่ในช่วงประมาณ500ถึง100ล้านนะครับความมั่นคงเนี่ยน่าจะมีค่ามีเดียนที่สูงสุดเนาะแต่ average ที่สูงที่สุดเนี่ยอยู่ข้างล่างนี้นะ รายการค่าดำเนินการภาครัฐนะครับแล้วก็การกระจายตัวเนี่ยจะค่อนไปทางขวาเยอะมากนะนี่เป็นแบบงบประมาณต่อหน่วยเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับจากการวิเคราะห์ทั้งหมดที่ผ่านมานี่เหมือนเป็นแค่การ explore ข้อมูลนะครับโดยสรุปนะครับก็ยาวมากเราจะเห็นว่างบประมาณเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับในตลอด3ปีเนาะถึงแม้ว่า25มา26เนี่ยจะเพิ่มขึ้นไม่เยอะเท่าของปีก่อนหน้าก็ตามนะครับพอชั่นที่ใหญ่ที่สุดนะครับอยู่ที่งบกลางในระดับของกระทรวงนะครับงบกลางใหญ่สุดเนาะถัดมาเป็นกระทรวงการคลังนะฮะ correlation นะครับของการเปลี่ยนแปลงเราจะเห็นว่ามีทั้งกระทรวงที่มีโครงการลดลงและเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันกระทรวงที่โครงการที่เพิ่มขึ้นเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเขาได้รับงบประมาณที่มากขึ้นตามไปด้วยนะครับเมื่อเรามองดูหาความสัมพันธ์ระหว่างความเปลี่ยนแปลงของจำนวนโครงการและความเปลี่ยนแปลงของงบประมาณต่อโครงการแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเมื่อจำนวนโครงการลดลงนะครับก็การเปลี่ยนแปลงของงบประมาณต่อโครงการก็มีปริมาณที่มากขึ้นนะครับแล้วก็สุดท้ายนะฮะก็เมื่อเราจำแนกตามยุทธศาสตร์แล้วก็ยุทธศาสตร์ในแต่ละปีแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่าไม่ค่อยมีการเปลี่ยนแปลงในรูปแบบของการออกแบบค่าใช้จ่ายที่เห็นได้ชัดมากนักนะครับไม่ว่าจะเป็นยุทธศาสตร์ไหนตลอด3ปีที่ผ่านมาเนาะก็สำหรับคลิปนี้ ยาวมากหวังว่าจะได้ประโยชน์นะครับแล้วก็สำหรับคนที่ต้องการอยากจะลองเอาข้อมูลชุดนี้ไป explore เพิ่มเติมนะครับก็รอติดตามทางเพจหรือว่าตาม YouTube ของ Viscraft Studio นะครับก็ก่อนลานะครับก็ขอบคุณทาง Vivis อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับโปรเจกต์ดีๆแบบนี้เนาะสำหรับใครที่เห็นว่ามี Open Data ลักษณะนี้อยากจะให้เราลอง explore ดูเนาะแล้วก็มาเล่าให้ฟังนะครับก็สามารถหลังไมค์มาได้นะครับหน้าไมค์ก็ได้เหมือนกัน ก็โอเคหวังว่าจะได้ประโยชน์นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปด้วยประการราชนีแล้วกันนะครับสวัสดีครับเรามีเดทแล้วนะฮะเราก็ต้องทำอะไรต่อวะ งานรับงบใหญ่นะครับหน่วยงานรับงับงบใหญ่